สวัสดีครับประตูสู่ดีดวันนี้เรามาจุดตะเกียงปิโตแม็ก823500แรงพ่นไฟตัวนี้เป็นกระเช้าจิกนะครับเพิ่งประกอบเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเราจะล่อด้วยแอลกอฮอล์นะเราไม่ใช้แบบพ่นไฟใช้แบบแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ติดแล้วนะครับสูบลงไปรอนะสูบลงไป